ท็กซี่แท็กซี่ออกแท็กซี่ออกหลังเสามีนะเสาขวามือเลยแท็กซี่มีคนนึงซ้ายมีป่ะวะหลังแท็กซี่ดูขวาให้หน่อยดูขวาให้หน่อยมีคนกล่องซ้ายมั้งอยู่ซ้ายอันหนึ่งB3มีขวามีขวาแทนแท็กซี่อ่ะแท็กซี่มีคนนึงไปดูขวาหน่อยโดนได้หน้าบ้านได้สูงนะได้สูงกลางลุดโดนเกาะแล้วเปล่า
เขายิงนะครับแดงขึ้นขวาได้แดงหมดยังอ่ะเข้าเลยเขายิงมันไม่ได้ข้างในอ่ะกดกันดิเหรอ